ออกประเทศมา3 ปีวันนี้ฟ้าจะออกไปเที่ยวแล้วทุกคนตื่นเต้นกับฟ้าหน่อยแล้วน้ำตาลูกผู้ชายได้กลับบ้านแล้วเนี่ยดีใจเหรอใช่ ดีใจร้องไห้ตื่นตันเนอะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการกินโอ้โหค่าแท็กซี่ประมาณ300 บาทถ้าเปรียบเปยเป็นระยะทางที่บ้านเราก็ประมาณเซ็นทรัลพระราม 9ไปเมเจอร์ลัดโยอะไรประมาณนั้นที่นี่นะมีร้านอร่อย3 ร้านใช่ปะใช่ครับถ้ามาสิงคโปร์ห้ามพลาดต้องทายนะต้องลองกันที่อีกร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเด็ดมากและสิ่งที่เด็ดของที่นี่ก็คือหมูแดงฉ่ำๆค่ะโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ Cannot wait to try เสียเจอค่ะฟ้าจะบินแล้วหลังจากไม่ได้ออกประเทศมา3 ปีที่ฟ้าไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ฟ้าจะออกไปเที่ยวแล้วทุกคนตื่นเต้นกับฟ้าหน่อยแล้วไหนๆก็ได้ไปเที่ยวแล้ววันนี้ฟ้าก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการเดินทางหลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้คนเริ่มกลับมาชุกชุมพลุกพล่านแล้วนะโอ้โซนภูมิคึกคักอยู่นะเนี่ยวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8:30ยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมากแต่ยังไม่ค่อยตื่นดีตื่นเต้นเพราะว่าเมื่อคืนอะจัดกระเป๋าจนเช้านอนไปชั่วโมงเดียวอย่าเรียกว่านอนให้เรียกว่างีบ แต่ว่าไม่เป็นไรใจสู้ได้เที่ยวไม่นอนยังทนได้เลยตอนนี้นะขั้นตอนแรกก็คือฟ้าจะต้องไปตรวจ ATK เพื่อเอาใบรับรองมาก่อนที่จะออกเดินทางนะคะเมื่อกี้เซิร์ชในเน็ตแล้วเขาบอกว่าอยู่ชั้น 1ก็มากับตากล้องของเรา หนังจะได้กลับบ้านแล้วจ้า3 ปีไม่ได้กลับบ้านแม่ลืมหน้าแล้วมั้งเนี่ยโอเคเจอกันจมูกบานพร้อมมากนี่ค่ะในที่สุดก็เจอแล้วนะจุดตรวจ ATK and RT-PCR อยู่ที่ชั้น 1อยู่ระหว่างประตู 7 และ 8พอดีเลยนะพร้อมเดี๋ยวเราไปตรวจกันครับราคาเท่าไหร่นะคะ250 2 คน 500จ้าค่ะที่ขานี้รอผลนานไหมคะประมาณ20 นาทีจ้ะแล้วก็จะวางเสร็จแล้วนะค่ะโอ้ย2 ข้างตุกโอ้ยเอ๋2 ข้างเลยน้ำตาลูกผู้ชายได้กลับบ้านแล้วเนี่ยดีใจเหรอใช่ ดีใจร้องไห้ตื่นตันเนอะเฮ้ยทำไมยูเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเนาะเซนซิทีฟเหรอฉีดได้ไหมคือฟ้าชิลมากเลยฟ้าชิลเลยนั่งรอผลกันก่อนนะสเต็ปก็คือว่ามาที่จุดที่1ลงทะเบียนก่อนยื่นพาสปอร์ตเซ็นชื่อถ่ายเอกสารพาสปอร์ตแล้วก็มาจุดที่2ก็คือจุดสวอปเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็รอผลประมาณ 15-20 นาทีสะดวกรวดเร็วมากใครที่จะเดินทางก็ต้องเผื่อเวลาหน่อยนะคะเพราะว่าเราต้องมาตรวจก่อนเนาะหรือว่าใครไม่อยากเร่งรีบก็มาก่อนวันเดินทางได้วันหนึ่งA few moments later เรียบร้อยแล้วคนละ250 บาทโอเคเดี๋ยวเราไปทำการเช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋ากันครับเหนื่อยเราใส่ฮูดดี้มาอีกจ้าประหนึ่งว่าเราไปแบบอเมริกาอะไรเงี้ยเนาะ นี่นั้นกันใส่นะเฮ้ยมึงแบบว่าได้ไปเที่ยวได้ออกนอกประเทศแล้วแต่งตัวไปแอร์พอร์ตกันอะไรเงี้ย ถึงแลนด์นะคะหลับเป็นตายหิวน้ำมากเลยอะมอนเตอร์ช่วยเข้าช่องเยอะนะคะจะได้มีเงินจ่ายลูกค้ามองผู้หญิงเก่งขนาดเพิ่งตื่นมึนๆนะไปค่ะ thank you ถึงแล้วตรงน้ำมาไหม20กูงงมากเลยว่าเล่นอะไร
อันนี้ดี อันนี้ดี เต็มถังปะ เต็มทางครับ เพื่อนของเลสเตอร์น่ารักมารับนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปไหนต่อ หาอะไรกินหรือว่าเอาของไปเก็บแล้วพักก่อนหรือยังไง ก็เดี๋ยวดูพวกเพื่อนๆแล้วกันเนาะ เจอกันนะอุ้ยฟ้าเข้าที่พักแล้วเลเซอร์กลับบ้านเขาเองนะคะซีฮาวเผื่อไปกินข้าวกินขนม เพราะว่าฟ้าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยทริปนี้ฟ้าจะทดสอบประสิทธิภาพของวัคซีนหน่อยนะคะเขาบอกว่า ล่าสุดสิงคโปร์อะค่ะ หลังจากวันที่1 เมษาเขาสามารถถอดมาสก์แล้วก็เดินได้อะไรได้ก็คือ outdoor ทุกคนสามารถถอดมาสก์ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังหวั่นๆอยู่ดีอะมันก็ไม่กล้าถอดอะดูลาดราวก่อนว่าคนที่เนี่ยเขาแบบถอดกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็แบบโล่งๆเนาะชีวิตเราอยู่กับมาสก์มาประมาณแบบ2 ปีกว่าแล้วอะถึงที่พักแล้วก็ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ที่ใส่ฮูดดี้ก็คือไม่ไหวร้อนมากสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการกินฟ้าชอบมาสิงคโปร์มากไม่รู้ทำไมถึงชอบประเทศสิงคโปร์อาจจะด้วยความแบบว่าอาหารเขาอร่อยอาหารเขาหลากหลายแล้วก็แบบประเทศสะอาดนู่นนี่นั่นนะคะนี่อาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าฟ้าประทับใจแล้วเลือกสิงคโปร์เป็นประเทศแรกที่เที่ยวหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าวันนี้ถึงสิงคโปร์ค่อนข้างช้าแล้ววันนี้อาจจะไม่ได้พาทุกคนแบบว่านั่งรถเมล์สิงคโปร์เที่ยววันนี้เลยต้องขออนุญาตนั่ง Grab แล้วกันตอนนี้ก็กำลังรอ Grab อยู่นะคะก็เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆกินกันนะคะตื่นเต้นกันไหม Grab มารับแล้วเริ่มต้นที่100นิดๆหนูน่ารักอะเลสเตอร์รอแป๊บนึงนะภาษาอีกแล้วโอ้โหจัดไป12 เหรียญ thank you บ๊ายบาย Thank you กำเสีย กำเสีย อยากพูดบ้าง โอ้โห ค่าแท็กซี่ประมาณ300 บาท ถ้าเปรียบเปยเป็นระยะทางที่บ้านเราก็ประมาณเซ็นทรัลพระราม 9 ไปเมเจอร์ลัดโยอะไรประมาณนั้นก็คือระยะทางไม่เท่าไหร่เอง300 บาทจุกๆอยู่เด้อมาที่นี่ก็คือไม่มีรถขับเพราะฟ้าไม่มีรถอยู่ที่สิงคโปร์เนาะ ก็เลยต้องเดินทางกันอย่างนี้นะคะ รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวขากลับนั่งรถเมล์แล้วกันนะ ไม่ไหวขอโทษนะจ๊ะสายไอไม่ได้ใส่นาฬิกาโทษทีนะ ไอจะให้งานยูนะคะ1 ชิ้นอยู่ประเทศไทยคือไอจัดการทุกอย่างให้ยูหมดพายูกินพายูเที่ยวพาไปรู้จักเพื่อนพาไปรู้จักผู้หญิงอะไรเยอะแยะเนาะ ครั้งนี้ยูก็ต้องตอบแทนฟ้าตอนที่อยู่สิงคโปร์ยูก็พาฟ้าไปกินอะไรอร่อยพาฟ้าไปเที่ยวที่แบบแปลกๆใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะเริ่มเลยนะวันนี้ไปครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ O Airport Road ทำไมอ่ะตรงนี้มันเคยเป็นแอร์พอร์ตหรอแถวๆเนี้ยทำไมมันถึงชื่ออย่างนี้จริงปะไม่เป็นถามว่าไม่รู้จริงๆทำไมมึงต้องคำกูด้วยที่นี่นะมีร้านอร่อย3 ร้านใช่ปะใช่ครับไม่ใช่แค่เลสเตอร์ที่บอกว่าอร่อยเพื่อนๆสิงคโปร์ทุกคนบอกว่าถ้ามาสิงคโปร์ห้ามพลาดต้องทายนะต้องลองกันที่นี่ร้านนี้เลยที่เขาบอกว่าห้ามพลาดเลยเหรอน้ำสิงฮอกเกี้ยนไรซ์หมี่เป็นฮอกเกี้ยนหมี่นี่คืออีกร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเด็ดมากห้ามพลาด Rose Paradise และสิ่งที่เด็ดของที่นี่ก็คือหมูแดงฉ่ำๆค่ะโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะโอ้Cannot wait to try เสียน้ำลายไหลเต็มปากแต่เตอร์อร่อยแน่นะอร่อยโอเคแล้วโอเคเราหมดแล้วแม่งแบบอันนี้คือละลายในปากจริงๆยิ่งกว่าM&Mไม่เหมือนหมูแดงธรรมดาเนาะเขาคงจะมีวิธีอะไรของเขาอะที่ประเทศไทยหาไม่ได้นะว่าแบบรสชาติเท็กเจอร์อันนี้นะคะน้ำสิงฮอกเกี้ยนหมี่แต่ว่าตรงนู้นมันจะมีน้ำเนสเต้เหมือนกัน
กินมันแฉะๆไงแต่ร้านนี้โอเคขอบคุณมากนะคะมื้อนี้คือมันแบบดีมากเว้ยไม่รู้ว่าทั้งชีวิตอะกินหมูแดงอะไรมามึงดูหมูแดงบ้านกูดิเคยกินใช่ไหมเหมือนขี้หูอะเหมือนแบบอะไรแบบแห้งๆขาวๆใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้ แหมนี่บ้านกูแต่ต้องยอมรับคือมันดีจริงๆเว้ยหมูมันแบบมันฉ่ำมากเลยมันแบบเนื้อแดงมันก็ไม่แห้งอะตั้งแต่ที่ฟ้ากินหมูแดงมานะที่อร่อยที่สุดมีหอยเฮงที่ฮ่องกงอะอันนั้นคือสุดๆแล้วแต่อันเนี้ยเฮ้ยคล้ายอยู่นะ ก็ดูได้ ใช่อันเนี้ยแบบใกล้เคียงเลยอร่อยมากอร่อยมากคนไทยบ้านเราใครมาสิงคโปร์อันนี้ต้องมาลอง Rose Paradiseแล้วเธอบอกว่าที่สิงคโปร์เขาเพิ่งออกกฎใหม่ด้วยก็คือว่ามีตุดคืนจานทุกคนทานเสร็จแล้วต้องเก็บให้เรียบร้อยเก็บเองนะคะก็คิดว่ามันเป็นนิสัยที่เราควรทำให้เป็นแบบนิสัยติดตัวมันเป็นสิ่งที่ดีช่วยให้สถานที่สะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ มารู้ไหมทำไมคุณก็เก็บ แล้วทำไมคนสิงคโปร์ถึงทำตามกฎดีจังอ่ะ เพราะว่าไม่เก็บอ่ะโดนปรับ300คือเท่าไหร่ หรอ7,500 บาท 7,500 บาทเก็บเถอะ เก็บให้เรียบเลยมาลงมะนาวยังจ้านางยังไม่จบมันบอกว่าไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีไม่จุใจเมื่อกี้ยังไม่อิ่มจะพาไปกินต่อนะคะ ที่นี่มีร้านพรอนหมี่ที่นางชอบแล้วบอกว่าอร่อยมากอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวนางจะพาไปชิม แต่ว่าแบบผิดใจกันนิดนึงเพราะว่าผู้จัดการอ่ะมีร้านที่เขาชอบอยู่ แต่ว่านางชอบร้านนี้เดี๋ยวจะพาฟ้าไปชิมอย่ามาดูดิอันไหนอร่อยกว่ากันเนาะนี่ร้านที่นางบอกว่าอร่อยพรอนนูเดิลก๋วยเตี๋ยวกุ้งนั่นเองมาลองนี้นี่พรอนหมี่หรือว่าหมี่ได้ด้วย อันนี้นะคะชามใหญ่ๆแบบนี้6 เหรียญสิงคโปร์เมื่อกี้ที่เรากินพ็อกเก็ตหมี่5 เหรียญใช่ปะ ใช่ครับ แล้วหมูแดง5 เหรียญ80 เซนต์ปัญหาหนึ่งที่ฟ้าเจอเวลาฟ้ามากินข้าวที่สิงคโปร์คือว่าพอร์ชั่นเขาอะเขาให้เยอะมากกินไม่หมดแต่เป็นตั้งสบายเลย ไป ชอบแต่นี่มีปัญหาเดียวกันเหมือนกันไปที่ประเทศไทยก็คือว่า ต้องกิน2 ครั้ง มันบอกว่าอาหารนกบอกว่าให้อะไรคุณโคตรน้อยเลย อร่อยไหม อร่อยคล้ายๆอ่ะคล้ายๆร้านที่ยูชอบอ่ะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวกุ้งมันก็ประมาณนี้วะ ไม่ใช่ถูกร้าน นี่เข้มข้นเลยอ่ะอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ฟ้าชอบพรอนหมี่เพราะไอ้เป็นคนชอบกินกุ้งมากไงแล้วน้ำซุปมันมาจากไอ้เนี่ยทุกอย่างของกุ้งอ่ะหัวกุ้งมันกุ้งก็เก่งกว่าไม่แปลกใจทำไมมันอ้วนกินของอร่อยดีวะWe are done at Old Airport Road แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ ไม่รู้ ยังไม่รู้เนาะอาจจะชิล อืม ๆพาไปใช้ชีวิตสไตล์คนสิงคโปร์หน่อย ก็ขอสรุปสำหรับร้านอาหารที่ Old Airport Road ที่ฟ้ากินเราชอบมากๆฟ้าชอบของ Rose Paradise ค่ะ ขอสรุปอีกรอบก็คือว่ามันแบบฉ่ำมากฉ่ำมงมาก เนื้อนุ่ม แล้วมันมีแบบว่าความชาในที่นี้หมายถึงความเบิร์นความไหม้จะมีความขมๆนิดนึงผมตัดกับหวานได้ลงตัวพอดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆ อันนี้ไม่ได้อะไรเลย อร่อยจริงๆยูรู้ปะคนไทยส่วนใหญ่มาที่สิงคโปร์แล้วบอกว่าอาหารไม่อร่อย เพราะว่าเขาไปกินตามร้านที่แบบว่าดังๆ หรือว่าดูในโซเชียลใช่ไหมก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าครั้งเนี้ยถ้าได้ดูบล็อกของฟ้าจะพาคนไทยทุกคนไปกินอาหารที่เป็นสไตล์แบบว่าคนสิงคโปร์แนะนำเป็นโลคอลจริงๆ ที่แบบว่ามันไม่ได้ดูตามเน็ตอะไรเงี้ยดูคลิปฟ้าได้กินของอร่อยแน่นอนไปเจอกัน